เปิดภาพล่าสุดน้องนาฬิกาหลานสาวตาหม่ำโตเป็นสาวสวยมากแทบจำไม่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นลูกสาวของตลกที่มีหน้าตาสวยไม่เบาสำหรับเอ็มบุษราคำลูกสาวหม่ำจกมกนักแสดงตลกจากแก๊งสามชาติที่ปัจจุบันได้แต่งงานกับสามีนอกวงการก๊อฟกรวัฒน์มานานกว่า5ปีโดยปัจจุบันทางด้านเอ็มบุษราคำและสามีก๊อฟกรวัฒน์ได้มีลูกสาวด้วยกัน2คนได้แก่น้องนาฬิกาและน้องณเวลาและต้องบอกเลยว่าน้องนาฬิกาและน้องณเวลาหลานสาวหัวแก้วหัวแหวนตาหม่ำยายมดเลยก็ว่าได้เพราะทั้งคุณตาและคุณยายนั้นหลงหลานสาวทั้งสองคนแบบสุดๆล่าสุดทางด้านเอ็มบุษราคำได้ออกมาโพสต์คลิปของลูกสาวคนโตน้องนาฬิกาโชว์เต้นเพลงยอดฮิตอย่างโนเวย์ซึ่งงานนี้หลังจากที่หลายคนเห็นพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน้องนาฬิกาหลานสาวตาหม่ำยิ่งโตยิ่งสวยจริงๆโดยวันนี้เราได้นำคอมเมนต์บางส่วนมาให้ได้อ่านดังนี้สวยจังเลยลูกยิ่งโตยิ่งสวยวันสวยคืนคนสวยหน้าเก๋มากเลยค่ะมือออโตเป็นสาวแล้วจริงๆน้องนาฬิกาสวยน่ารักมากเลยค่ะน้องนาฬิกา